เราล่ะแล้วหลังคาเราล่ะ เฮ้ยรถกูล่ะ หนูรถหนูนี่ของเราก็ตกของเราก็พัดอย่างนี้ไหมเนี่ย เออ วิวข้างนอกบ้านดูดินี่ไงทำหมดเลยอะของเราเหรอวะ เออ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะบ้านกูเหลือไหมเนี่ย โอ้ยตายตาย พี่อย่าเปิดไว้พี่อย่าเปิดไปเปิดแล้วมันเข้าอุ้ย